I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign. ผู้หญิงบังเอิญได้ยินแฟนของเธอพูดว่าความสัมพันธ์5 ปีที่ผ่านมาเป็นแค่การเก็บประสบการณ์อะไรนะเหรอประสบการณ์เพื่อจะไปตามจีบเซินชิงฮวานก่อนโค้ดเหวินจะปรากฏตัวเซินชิงฮวานกับซีโจเคยเป็นราชาและราชินีแห่งสนามแข่งพวกเขาร่วมมือกันได้ดีมากและคว้าแชมป์มาหลายรายการ5 ปีก่อนซีโจสารภาพรักกับชิงฮวานแต่ถูกปฏิเสธชิงฮวานบอกว่าเธอชอบผู้ชายที่มีประสบการณ์ซีโจจึงไปหาโค้ดเหวินเพื่อเรียนรู้เรื่องการเดทและพัฒนาทักษะบนเตียงต่อมาเพื่อนคนหนึ่งพูดถึงว่าฉินฮุยกำลังจะกลับประเทศและถามว่าซีโจจะเลิกกับโค้ดเหวินไหมซีโจบอกว่าแน่นอนตอนนั้นเองหญิงสาวก็เข้าใจทันทีว่าทำไมแฟนของเธอถึงเลี่ยงการพูดเรื่องแต่งงานหัวใจของเธอพังทลายเธอวิ่งหนีออกจากที่นั่นอย่างอึดอัดเพื่อจะจบทุกอย่างกับแฟนเธอโทรหาผู้ชายคนหนึ่งที่เคยตามจีบเธอและตอบตกลงที่จะแต่งงานกับเขาเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาเจอกันที่ร้านกาแฟเธอยื่นสัญญาแต่งงานให้เขาและบอกว่าเธออยากจัดงานแต่งในอีก5 วันที่ห้องจัดเลี้ยงหมิงติงชายคนนั้นประหลาดใจเพราะที่นั่นต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย1 เดือนแต่ความจริงคือเธอจองไว้หลายวันก่อนแล้วเธอวางแผนจะขอแฟนเธอแต่งงานในวันเกิดของเขาขณะที่เธอกำลังจะอธิบายแฟนของเธอส่งข้อความมาชวนไปร่วมงานเลี้ยงต้อนรับเพื่อนร่วมทีมเก่าในคืนนั้นเธอไม่ตอบแต่กลับพูดความจริงกับชายที่จะแต่งงานด้วยเมื่อเขาเห็นความจริงใจของเธอเขาก็เซ็นสัญญาและบอกให้เธอเคลียร์เรื่องกับแฟนในอีกไม่กี่วันแล้วเขาก็จากไปเงียบไม่นานแฟนของเธอก็มาถึงด้วยรถหรูพนักงานต้อนรับกล่าวแสดงความยินดีกับเขาเรื่องแต่งงานกับโค้ดเหวินทำให้เขาสับสนหลังจากสอบถามเขาก็รู้ว่าเธอวางแผนจะขอเขาแต่งงานในอีก5 วันเขารีบไปหาเธอและอธิบายว่าเขายังเด็กอย่าพูดเรื่องแต่งงานหลังจากงานเลี้ยงแต่มันชัดเจนว่าเขาแค่พยายามเลี่ยงทันใดนั้นแสงจันทร์สีขาวผู้หญิงที่เขารักมาตลอดก็โทรมาบอกว่าเธอหารถแท็กซี่ที่สนามบินไม่ได้เขารีบไปหาเธอโดยไม่ลังเลที่สนามบินเขาวิ่งเข้าไปหาเธอและอุ้มเธอขึ้นมากอดหญิงสาวเห็นทุกอย่างและเดินเข้าไปเขาอธิบายว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่ทอมบอยหญิงสาวไม่สนคำแก้ตัวเธอแนะนำตัวและอธิบายความสัมพันธ์ของเธอกับเขาผู้หญิงอีกคนไม่ใส่ใจเธอยังแซวเขาด้วยซ้ำที่ปิดบังลูกสะใภ้สวยๆไว้เขาอ้างว่าไม่ได้ปิดบังแค่ติดต่อเธอไม่ได้เพื่อกันไม่ให้ทั้งสองสนิทกันเกินไปหญิงสาวบอกว่าไม่ควรจอดรถตรงถนนและชวนให้ขึ้นรถแต่ผู้หญิงอีกคนยืนยันว่าที่นั่งด้านหน้าเป็นของเธอชายคนนั้นบอกให้หญิงสาวนั่งหน้าแต่บอกว่าที่นั่งด้านหน้าคือของผู้หญิงอีกคนเสมอหญิงสาวจึงนั่งเงียบๆที่เบาะหลังคืนนั้นที่งานเลี้ยงต้อนรับผู้หญิงอีกคนบอกให้ชายคนนั้นดื่มไวน์10 แก้วเพื่อฉลองหญิงสาวเตือนว่าเขาเคยผ่าตัดกระเพาะเมื่อ4 ปีก่อนและมีแข่งสำคัญเขาควรดื่มได้แค่3 แก้วผู้หญิงอีกคนไม่พอใจเธอบอกว่าถ้าเขาไม่ดื่มครบ10ก็เลิกกันเถอะเขายอมดื่มจนหมด10 แก้วไม่นานเขาก็รู้สึกปวดท้องและวิ่งไปอาเจียนข้างขณะที่คนอื่นวิ่งไปดูเขาก็เจอแฟนเก่าของผู้หญิงคนนั้นและถูกตบหน้าขณะเดียวกันชายที่เมาหนักเข้าใจผิดคิดว่าหญิงสาวคือผู้หญิงอีกคนและสารภาพทุกอย่างเขาบอกว่าเขาเรียนรู้การเดทและเรื่องบนเตียงเพราะคิดว่าเธอชอบผู้ชายที่มีประสบการณ์เขาบอกว่าเขายินดีเลิกกับโค้ดเหวินเพราะคนที่เขารักจริงๆคือเธอหญิงสาวร้องให้เขาเสริมว่าถ้าเธอตกลงเขาจะเลิกทันทีแต่เขาไม่รู้ว่าเธอตัดสินใจจะไปแล้วทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของผู้หญิงอีกคนก็ดังขึ้นชายหนุ่มรู้ว่าผู้หญิงตรงหน้าไม่ใช่คนที่เขาคิดแต่เขาไม่สนเขารีบไปช่วยและต่อยแฟนเก่าของผู้หญิงคนนั้นล้มลงแฟนเก่าเปิดเผยความลับของเธอแต่ชายหนุ่มไม่เชื่อและยังคงซัดต่อจนคนอื่นต้องเข้ามาห้ามและผู้หญิงคนนั้นก็เป็นลมชายหนุ่มอุ้มเธอไปโรงพยาบาลหญิงสาวกลายเป็นเป้าหมายของแฟนเก่าคนนั้นโชคดีที่เพื่อนสนิทของเธอมาช่วยทันเวลาวันต่อมาชายหนุ่มมาเยี่ยมหญิงสาวและตกใจที่เห็นแผลบนหน้าผากของเธอโกหกว่าเธอแค่หกล้มเมื่อเห็นว่าเธอกำลังเก็บกระเป๋าเขาคิดว่าเธอจะย้ายมาอยู่กับเขารีบบอกเธอว่าอย่าเพิ่งขอแต่งงานในอีก4 วันเขาไม่อยากให้การแต่งงานมาผูกมัดเขาไว้หญิงสาวอย่าพูดความจริงแต่ผู้หญิงอีกคนก็โทรมาอีกบอกว่าเห็นแฟนเก่าที่ห้างชายหนุ่มรีบไปทันทีโดยไม่ลังเลเพื่อจัดการกับแฟนเก่าเขาท้าดวลแข่งรถผิดกฎหมายแบบอันตรายถ้าเขาแพ้เขาจะต้องคุกเข่า3 ครั้งและเลิกแข่งตลอดชีวิตถ้าเขาชนะแฟนเก่าต้องเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นตลอดไปเมื่อหญิงสาวรู้เรื่องเธอรีบไปหยุดเขาในฐานะโค้ชเธอไม่อาจปล่อยให้เขาเสี่ยงทุกอย่างแบบนี้ได้แต่ชายหนุ่มก็ยอมเสียอนาคตเพื่อผู้หญิงคนนั้นหญิงสาวจึงพูดเพียงว่าเราเลิกกันเถอะเขาถามว่าเป็นเพราะฉินฮุยใช่ไหมเธอตอบว่าไม่เธอแค่อยากจบทุกอย่างจริงเขาบอกว่าค่อยคุยกันหลังแข่งแล้วก็จากไปกับผู้หญิงคนนั้นไม่นานหลังเริ่มแข่งหญิงสาวก็สังเกตเห็นล้อรถเขามีปัญหาเธอเตือนให้เขาหยุดแต่เขาไม่ฟังที่โค้งหักศอกรถพลิกคว่ำอย่างแรงหมอบอกว่าอาการเขาสาหัสถ้าไม่ผ่าตัดแขนอาจใช้ไม่ได้อีกแต่เขายืนยันให้หมอรักษาผู้หญิงคนนั้นก่อนหญิงสาวพยายามพูดเหตุผลกับเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นสำคัญกว่าชีวิตเขาเมื่อได้ยินเช่นนั้นหัวใจของเธอแตกสลายเธอหันหลังเดินจากไปเพื่อนคนหนึ่งชวนให้เธอไปโรงพยาบาลเธอปฏิเสธต่อมาชายหนุ่มตื่นขึ้นในโรงพยาบาลและไม่เห็นหญิงสาวเขาถามพี่สาวของเขามั่นใจว่าเธอยังแคร์อยู่พี่สาวยื่นการ์ดเชิญแต่งงานให้เขาหญิงสาวจะแต่งงานในวันรุ่งขึ้นเขาคิดว่าเธอยังพยายามบีบให้เขาแต่งงานเขาบอกพี่สาวว่าเขาจะไม่ไปก่อนที่พี่สาวจะได้อธิบายมีคนวิ่งเข้ามาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นฟื้นแล้วเขารีบไปหาเธอแต่ยังบอกพี่สาวว่าให้แจ้งหญิงสาวว่าเขาจะไปหาเธอ
พี่สาวบอกว่าหญิงสาวย้ายไปแล้วเว่ยอีหนิงตอนนี้เป็นเจ้าสาวของคนอื่นแล้ววันแต่งงานชายหนุ่มหาเธอไม่เจอเขาโทรหาเพื่อนสนิทของเธอและหญิงสาวเป็นคนรับสายเขาถามว่าเธออยู่ที่ไหนเธอตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาเราเลิกกันแล้วอย่าติดต่อมาอีกเขาไม่ยอมรับเขาอยากรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรเธอบอกว่าเธอกำลังจะแต่งงานเขาคิดว่าเธอยังบังคับเขาและขอให้เธอมาโรงพยาบาลเธอบอกว่าเธอรู้หมดแล้วเธอได้ยินทุกอย่างมันทำให้เธอตื่นเธอบอกให้เขาดูแลผู้หญิงคนนั้นให้ดีแล้วก็วางสายชายหนุ่มรู้สึกเหมือนสูญเสียทุกอย่างและวิ่งไปที่ห้องจัดเลี้ยงหญิงสาวในใจกำลังกล่าวคำลาเธอไม่เสียใจเลยกับ5 ปีที่ผ่านมาหรือกับการพบกันของพวกเขาเคยช่วยเธอจากลูกค้าที่วางยาเธอตกหลุมรักเขาเคยให้ความโรแมนติกความหลงใหลและคำหวานแต่ทั้งหมดนั้นสร้างจากคำโกหกเธอเข้าใจแล้วว่าความรักที่พันกันมากเกินไปมักจะดึงดูดคนที่หลงทางบางทีเขาอาจเคยรักเธอจริงแต่เธอไม่อยากแบ่งความรักให้ใครอีกแล้วเธอเลือกที่จะมอบความรักให้กับคนที่สมควรได้รับจริงคำพูดสุดท้ายของเธอคือกู้ซีโจฉันไม่รักเธออีกแล้ว